อันนี้เรียกว่าโทรีนะคะโทรีก็คือประตูนะคะสีแดงแบบนี้ค่ะส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรสวัสดีค่ะมาก้อยแม่น้องเกงกี่คลิปนี้นะคะจะพาไปที่ศาลเจ้าของญี่ปุ่นเป็นศาลเจ้าขนาดเล็กนะคะจะพาไปแวะชมแบบเป็นส่วนตัวนะคะคลิปนี้นะคะแม่ก้อยจะชวนเพื่อนๆไปดูจินจาญี่ปุ่นนะคะเป็นจินจาที่ใหม่นะคะที่อยู่ห่างจากบ้านของก้อยเองนะ2 กิโลนะคะปั่นจักรยานมาค่ะวันนี้ก็เลยจะเอาภาพต่างๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปติดตามมารับชมกันค่ะอันนี้จะเป็นจินจาอีกที่หนึ่งนะคะห่างจากบ้านก้อยประมาณ2 กิโลค่ะที่ใหม่นะคะก็เลยก้อยอยากจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะมันอยู่ใกล้ๆกับนี่ค่ะอันนี้จะเป็นฟาร์มสตรอเบอรี่นะคะที่เราสามารถซื้อสตรอเบอรี่แล้วเข้าไปเก็บได้อะค่ะเข้าไปเก็บแบบกำหนดเวลานะคะที่ญี่ปุ่นจะมีเยอะนะเนี่ยย้อนแสงนิดนึงขออภัยนะคะนี่ค่ะเนี่ยอยู่ข้างๆเขาก็จะเป็นฝั่งนู้นจะเป็นที่ขายผักค่ะขายผักขายดอกไม้ขายต้นไม้นะคะราคาไม่แพงค่ะเพื่อนๆตรงนู้นใครที่อยู่แถวนี้ก็แวะได้นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจินจาค่ะจินจาก็จะเป็นศาลเจ้าแบบญี่ปุ่นนะคะเนี่ยค่ะข้างหน้าเป็นต้นลูกพับโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะนี่เข้าไปซ้ายกับขวานะคะส่วนใหญ่ประตูค่ะเขาจะไม่ให้เหยียบนะคะเขาจะให้ข้ามที่นี่ก้อยเพิ่งมาครั้งแรกนะคะเพื่อนๆโอ้ที่นี่ใบโมเมจินะคะเยอะเลยค่ะนี่ค่ะใบโมเมจิก็คือถ้าเป็นภาษาไทยเราจะมีชื่อไหมคะภาษาอังกฤษคือเมเปิลนะคะใบมันจะเปลี่ยนสีตอนฤดูหนาวนะคะฤดูใบไม้ร่วงเนาะฤดูใบไม้ร่วงปลายฤดูใบไม้ร่วงเข้าฤดูหนาวค่ะเขาจะเปลี่ยนสีตอนนี้ยังเขียวอยู่นะคะแต่ว่าสวยมากๆเลยค่ะนี่เห็นไหมเอ่ยใบแบบนี้แหละโอเคเดี๋ยวไปต่อนะคะที่นี่ต้นไม้ใหญ่สวยมากเลยค่ะนี่อันนี้ก็จะเป็นเขตบ้านคนนะคะบ้านคนที่เขาเป็นเจ้าของจินจานะคะที่นี่เป็นจินจาขนาดเล็กนะคะก็ชอบเข้ามาจินจาขนาดเล็กเพราะว่ามันรู้สึกดีค่ะรู้สึกเย็นสบายรู้สึกสงบคนไม่เยอะไม่พลุกพล่านอันนี้เรียกว่าโทรีนะคะโทรีก็คือประตูนะคะสีแดงแบบนี้ค่ะส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรกันนะคะเขาจะใช้เหรียญเงินเหรียญ5 เยนนะคะขอพรภาษาญี่ปุ่นเหรียญ5 เยนก็คือคำว่าโกะนะคะโกเอ็นมันพ้องเสียงกับภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าโชคดีนะคะก็เลยเขาใช้เหรียญ5 เยนในการขอพรเทพเจ้านะคะนี่ส่วนใหญ่ศาลเจ้าก็จะมีอีนารินะคะอีนาริก็คือเทพเจ้าจิ้งจอกนะคะเฝ้าอยู่เนี่ยค่ะที่นี่ไม่มีกล่องบริจาคนะนี่ค่ะเราก็จะขอพรหน้าตรงนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะก็ยืนอย่างนี้ก็จะตบมือ3 ครั้งแล้วก็ขอพรนะคะแต่ก็ไม่มีขอมือเดียวแล้วนะคะโอเคค่ะก้อยขอพรแล้วนะถ้าเป็นเพื่อจะขอพรอะไรบ้างอะคะก้อยขอให้การอยู่ญี่ปุ่นของก้อยสงบราบรื่นนะคะแล้วก็มีความสนุกนะคะแล้วก็มีแต่ความโชคดีค่ะเนี่ยของ่ายๆนะคะโอเคเดี๋ยวต่อจากนี้ก้อยก็จะไปซูเปอร์นะคะไปซื้อของแล้วก็ไปดูของลดราคาค่ะหน้าที่ประจำของแม่บ้านญี่ปุ่นนะคือไปซูเปอร์ตอนเย็นๆเพื่อไปดูของลดราคานะคะโอเคคลิปนี้ก้อยก็พาเพื่อนๆมาดูเพียงเท่านี้ค่ะเป็นคลิปสั้นๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะไปปาร์ตี้ฮาโลวีนใช่ไหมข้างหน้าเป็นฟักทองใช่ไหมข้างหลังเป็นแมวสีดำข้างในแกกิคิดว่ามีอะไร
มีแคนดี้ มีอะไรนะ ลูกอมเหรอ อืม อาจจะฟูดัส มีอะไรอีกครับ มันเรียกอะไรนะมาดูให้ ชู มา กระชิอันนี้ มาขอดูก่อนสีเขียวคืออะไร อันนี้คือป๊อกกี้นะ ป๊อกกี้ของฮาโลวีนของกุริโกะนะ รสอะไรเนี่ย เป็นคล้ายๆขนมปังนะคะ ขนมปังกรอบนะ เอาไปวางไว้ เอามาอีก あと1個だけ残ってる มีแค่อันเดียวเหรอ สุดท้ายเหรอ สุดท้ายสีอะไรมาให้มาดูคุกกี้ เป็นคุกกี้นะคะ เวเฟอร์นะ ข้างในมีสอดไส้ครีมด้วย โอเค วางไว้ เดี๋ยวกินกิ้งกี่หมดหรือยัง หมดแล้วจริงๆ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ